วัสดีค่ะวันนี้หมอจะเล่าถึงยาตัวหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มยาที่ชื่อว่ากลุ่มยา SGLT2 inhibitor นะคะ Sodium Glucose Co-transporter type 2 ค่ะซึ่งยาเบาหวานในกลุ่มนี้นะคะเป็นยาเบาหวานนะคะทั้งกลุ่มเลยค่ะก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายตัวนะคะแล้วก็ผลการวิจัยเนี่ยค่ะออกมาค่อนข้างจะดีมากนะคะว่ายานี้ค่ะมีประโยชน์ในเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดแล้วก็มีประโยชน์กับผู้ป่วยไตของเราด้วยค่ะโดยยาเบาหวานกลุ่มนี้นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายตัวนะคะอย่างเช่นดาปากิโฟซีนนะคะเอมปากิโฟซีนคานากิโฟซีนค่ะยังมีหลายตัวเลยนะคะก็คือจะลงท้ายด้วยคำว่ากริโฟซีนค่ะชื่อที่หมอเล่ามาก็คือเป็นชื่อสามัญนะคะเวลาเราจะไปดูว่าบางทีคุณหมอจะพูดถึงยากลุ่มนี้ค่ะอาจจะพูดถึงเป็นชื่อการค้านะคะซึ่งก็จะมีชื่อแตกต่างกันไปค่ะโดยตัวยากลุ่มนี้นะคะกลไกการออกฤทธิ์ก็คือไปบล็อกการดูดกลับน้ำตาลของร่างกายนะคะโดยทั่วไปค่ะเวลาเราทานอาหารเข้าไปนะคะไตจะต้องพยายามดูดกลับน้ำตาลนะคะพอเวลาดูดกลับน้ำตาลมากไปในคนไข้เบาหวานเราก็ไม่ชอบใช่ไหมคะดังนั้นตัวยาตัวนี้ค่ะก็จะไปบล็อกไปหยุดการดูดกลับน้ำตาลของเรานะคะที่ท่อไตทำให้น้ำตาลดูดกลับไม่ได้นะคะหรือดูดกลับได้น้อยลงก็ทำให้น้ำตาลถูกปล่อยออกมาทางปัสสาวะนะคะดังนั้นก็เลยระดับน้ำตาลในเลือดก็จะลดลงนะคะนอกจากประโยชน์ในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดที่ลดลงนะคะก็ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังสามารถที่จะลดความดันได้ด้วยนะคะยากลุ่มนี้นะคะเป็นยาเบาหวานช่วยลดระดับน้ำตาลได้นอกจากนี้จะมีประโยชน์ในเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะคะสามารถที่จะช่วยประโยชน์ในเรื่องของไตด้วยนะคะก็คือสามารถที่จะลดการเพิ่มขึ้นของค่าครีเอตินีนนะคะก็คือพอติดตามผู้ป่วยในกลุ่มวิจัยไปเนี่ยค่ะก็พบว่าการเพิ่มขึ้นของครีเอตินีนในกลุ่มของผู้ป่วยที่รับยากลุ่มนี้ค่ะน้อยกว่าในกลุ่มที่ไม่ได้รับยานะคะแล้วก็จะมีผลมีประโยชน์ในเรื่องของการลดอัตราการตายนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของไตนะคะในผู้ป่วยที่รับยากลุ่มนี้ค่ะดังนั้นในแนวทางการปฏิบัตินะคะล่าสุดเลยของเขาเรียก KDIGO Guideline นะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางการปฏิบัติที่คุณหมอไตทั่วโลกทั่วไปใช้กันนะคะออกแนวทางการปฏิบัติมาใหม่ล่าสุดในปีที่แล้วนะคะปี 2020 ค่ะว่าแนะนำให้ผู้ป่วยไตที่มี GFR นะคะเกิน 30 นะคะหรือเท่ากับ 30 เนี่ยค่ะร่วมกับเป็นเบาหวานแต่ว่าต้องเป็นเบาหวานชนิดที่2นะคะควรจะได้รับยาในกลุ่มนี้นะคะโดยการที่จะได้รับยาในกลุ่มนี้ค่ะก็อาจจะเป็นได้รับร่วมกับการใช้ยาเบาหวานเดิมนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการที่ว่าพยายามไปลดยาเบาหวานเดิมนะคะลดขนาดยาเบาหวานหรือว่าหยุดยาเบาหวานเดิมเพื่อที่ให้ได้รับยากลุ่มนี้เพราะว่าจะเห็นว่ายากลุ่มนี้เนี่ยค่ะประโยชน์ของเขาจะเยอะมากนะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็จะมีข้อควรระวังในการที่ใช้ยากลุ่มนี้เช่นกันนะคะอย่างเช่นการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะหรือว่าอาจจะเกิดภาวะเลือดเป็นกรดได้นะคะโดยภาวะเลือดเป็นกรดในผู้ป่วยที่ได้รับยากลุ่มนี้นะคะท่านใดดูวิดีโอนี้นะคะอาจจะไปเช็คดูนะคะว่าท่านมียากลุ่มนี้ทานอยู่หรือเปล่าถ้ามียากลุ่มนี้ทานอยู่นะคะแล้ววันใดวันหนึ่งเกิดเหนื่อยแปลกๆอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องไปโรงพยาบาลไปแจ้งคุณหมอนะคะว่าทานยากลุ่มนี้อยู่แล้วมีภาวะเลือดเป็นกรดหรือไม่นะคะโดยทั่วไปหมอเล่าในเซตติ้งทั่วไปนะคะว่าเวลาท่านเป็นเบาหวานแล้วเป็นเลือดเป็นกรดอย่างเงี้ยค่ะมักจะเจาะเลือดแล้วระดับน้ำตาลในเลือดค่ะสูงมากแต่ว่าในยากลุ่มนี้ค่ะจะเป็นเฉพาะนะคะก็คือท่านสามารถเกิดเลือดเป็นกรดได้โดยที่ระดับน้ำตาลในเลือดปกตินะคะวิธีการตรวจก็จะต้องตรวจตัวเลือดเป็นกรดโดยเฉพาะจะไม่สามารถตรวจได้จากการตรวจน้ำตาลเท่านั้นค่ะนอกจากนี้ค่ะก็จะมีกลุ่มคนที่ไม่ได้ร่วมงานวิจัยนะคะตั้งแต่แรกอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะให้นำมาใช้ยากลุ่มนี้นะคะยังไม่ควรที่จะมาเลือกรับยากลุ่มนี้ได้แก่ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะแต่ว่าเป็นเบาหวานชนิดที่1ค่ะอันนี้ก็มักจะเป็นในเด็กๆนะคะหรือว่าเป็นในคนอายุน้อยค่ะเนี่ยก็จะเป็นตัวผอมๆนะคะแล้วก็คุณหมอก็มักจะพิจารณาให้รับยาฉีดอินซูลินตั้งแต่แรกนะคะจะไม่ได้มีการทานยาเม็ดค่ะรวมทั้งในกลุ่มผู้ป่วยไตนะคะที่รับการปลูกถ่ายไตมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ค่ะ GFR เกิน 30 นะคะแล้วก็อยากจะมาทานยากลุ่มนี้ได้ไหมอันนี้ก็ตอบว่ายังไม่ได้มีวิจัยรองรับนะคะในยากลุ่มนี้ก็ยังไม่ควรใช้ค่ะเนื่องจากว่าท่านจำเป็นจะต้องทานยากดภูมิอยู่นะคะสำหรับท่านใดที่
ปลูกถ่ายไตใช่ไหมคะทานยากดภูมิอยู่แล้วก็ในกลุ่มนี้ค่ะอาจจะมีเรื่องของน้ำตาลที่หลุดออกมาทางปัสสาวะแล้วก็เพิ่มโอกาสการจะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเพราะนั้นในกลุ่มนี้เขายังไม่ได้แนะนำนะคะอย่างไรก็ตามจะเห็นว่าประโยชน์ของยากลุ่มนี้ค่ะจะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะแล้วก็ท่านใดที่อาจจะเข้าเกณฑ์ตามนี้เลยนะคะท่านก็เช็คดูนะคะท่านเป็นเบาหวานนะคะเป็นเบาหวานชนิดที่2แล้วก็ไปดูเปอร์เซ็นต์ไตดูตรง GFR นะคะเกิน30ค่ะอันนี้ก็หมอแนะนำว่าก็ปรึกษาคุณหมอนะคะว่าจะพิจารณาให้ยากลุ่มนี้ได้ไหมซึ่งถ้าเกิดคุณหมอแนะนำว่าท่านสามารถที่จะทานยากลุ่มนี้ได้นะคะก็ยังจำเป็นจะต้องรับยาแล้วก็ตรวจติดตามกับคุณหมอนะคะเพราะว่าก็จะต้องดูติดตามผลการรักษายังต้องติดตามอาการกับคุณหมอนะคะไม่แนะนำให้ซื้อยากลุ่มนี้ทานเองนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้ค่ะอันนี้หมอก็เลยนำยาตัวนี้มาฝากกันนะคะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นตัวยาตัวใหม่แนวทางการรักษาเนี่ยค่ะจะมีตัวยาตัวหนึ่งเลยที่จริงๆในมุมของไตเนี่ยค่ะก็รอมาตั้งนานนะคะว่าจะมียาตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่าที่วิจัยออกมานะคะแล้วก็จะมีผลที่มีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยไตจริงๆไหมโดยส่วนใหญ่เราก็จะมียาเบาหวานที่ว่าจะช่วยลดน้ำตาลช่วยคุมระดับน้ำตาลไม่ให้สูงได้ปรากฏว่าเขาทำวิจัยมาแล้วไปติดตามว่าค่าไตเนี่ยค่ะไม่ได้แย่ลงหรือว่าแย่ลงแบบช้ามากๆเมื่อเทียบกับกลุ่มคนที่ไม่ได้รับยานะคะดังนั้นยาที่หลายๆท่านที่เป็นไตใช่ไหมคะพยายามจะหากันมากๆเลยว่าแบบทานตัวไหนจะชะลอไตเสื่อมทานตัวไหนมันจะดีทานตัวไหนไตจะไม่แย่ทานตัวไหนจะไม่ต้องฟอกไตนั่นเองนะคะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ได้รับการรับรองแบบชัดเจนแทบจะไม่มีใครเห็นแย้งเลยว่าตัวนี้จะได้ประโยชน์เพียงแต่ว่าท่านต้องดูก่อนว่าท่านเหมาะสมในการจะทานไหมรวมทั้งถ้าเกิดว่าทานแล้วก็จะต้องติดตามผลกับคุณหมออีกทีหนึ่งนะคะวันนี้หมอก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ